เริ่มต้นจุดแรกที่บริเวณสถานีรถไฟวังพงอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตำรวจได้นำตัวนายวันชัยแสงขาวมายังจุดที่เกิดเหตุที่ขบวนรถไฟตู้นอนเที่ยว 174 ต้นทางสุราษฎร์ธานีปลายทางกรุงเทพโดยนายวันชัยสารภาพค่ะว่าได้เข้าไปบีบคอปิดปากต่อยที่ท้องแล้วถอดเสื้อผ้าลงมือข่มขืน1 ครั้งจากนั้นหยิบเสื้อผ้าโยนทิ้งทางหน้าต่างและเมื่อเห็นเด็กหญิงนอนหลับไม่ได้สติจึงลงมือข่มขืนอีก1 ครั้งขณะนั้นเหยื่อยังไม่เสียชีวิตค่ะแต่ว่าตนก็เกรงความผิดจึงยกร่างขึ้นพาดหน้าต่างแล้วจับโยนลงจากรถไฟจากนั้นก็ไปรื้อกระเป๋าเป้นะคะได้ iPad ไป1 เครื่องและโทรศัพท์1 เครื่องแล้วกลับออกไปนั่งที่โบกี้ติดกันโดยทำทีว่าไปนอนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสาเหตุที่ลงมือข่มขืนนายวันชัยบอกว่าเพราะได้เสพยาบ้ามาตั้งแต่ต้นทางที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็เสพอีกครั้งบนขบวนรถนี้แล้วก็ดื่มเบียร์ร่วมไปด้วยค่ะหลังจากมึนเมาอย่างหนักขณะเดินผ่านโบกี้3นะคะที่เด็กหญิง13 ปีนอนอยู่ก็เกิดอารมณ์ทางเพศจึงตรงเข้าไปทำร้ายร่างกายและข่มขืนพลตำรวจตรีธเนศสุนทรสุขผู้บังคับการตำรวจจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะกล่าวว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เร่งรัดดำเนินคดีฟ้องศาลให้เสร็จใน7 วันเพื่อให้สังคมได้รับทราบว่าผู้กระทำความผิดจะได้รับโทษขนาดไหนและเป็นเพราะคดีนี้นะคะอยู่ในความสนใจของสังคมส่วนที่คาดว่าอาจจะมีผู้ต้องหามากกว่า1 คนคงต้องทำการสอบสวนต่อและพรุ่งนี้ก็จะขอฝากขังผู้ต้องหาที่ศาลหัวหินต่อไปค่ะนายเดชอุดมไกรฤทธิ์นายกสภาทนายความนะคะกล่าวว่าสภาทนายความจะให้ความช่วยเหลือการทำคดีทั้งแพ่งและอาญาให้กับครอบครัวเด็กหญิง13 ปีเพราะได้รับความกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจอย่างแสนสาหัสหากสภาทนายความมีโอกาสเข้าร่วมทำงานกับอัยการก็เชื่อว่าคดีจะมีความรัดกุมมากขึ้นในเรื่องของการเสนอพยานหลักฐานโดยคดีอาญาสภาทนายความจะเป็นทนายโจทย์ร่วมเมื่ออัยการยื่นฟ้องส่วนคดีแพ่งจะรับเป็นทนายความช่วยเหลือโดยไม่มีค่าใช้จ่ายว่าความให้จนถึงขั้นบังคับคดีค่ะ